ดีครับทุกท่านวันนี้กับพบกับคลิปนาโนอีกคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นเศษไม้นะครับที่ไม่ได้ใช้เหลือจากการใช้งานครับจะนำตัวเศษพวกนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งนะครับผมดีกว่าทิ้งไปครับเศษเล็กเศษน้อยครับจับมาทำงานกันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากเศษไม้สนเศษไม้เหลือใช้ครับผม